ที่จะพูดวันนี้ มรณะ สิ่งที่พี่จะพูดวันนี้ คือวันนี้มันเกิดเปิ้ลนะพี่ก็ขอให้เปิ้ลมีความสุขมากๆเปิ้ลจะพบแต่ความสุขเปิ้ลต้องเข้มแข็งเปิ้ลจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่าเดิม จะเป็นเปิ้ลในเวอร์ชันที่ดี จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้น อารมณ์ ความรู้สึก เราต้องใจเย็นมากขึ้น นะอืม จบไป จบแล้ว ขอบคุณค่ะ ไม่ ทางเนียนก็เก็บ ไม่ออก ฮะ ทางเนียนก็เก็บตลกไว้ กินลาบ30ได้ไหม หัวหน้าจะสื่อแบบนั้นเข้าใจไหม โอเค มันอาจจะมีหงุดหงิดบ้างแหละ กูก็เก็บ อะไรนะ กูก็เก็บ หรอ เออ แต่อันนี้ก็จ้องจะกลับแต่บ้านดูสิเนี่ยเขาให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะจ้องดูคนกลับบ้านกันเลย รักเดียวน้องคน